เลาะอีกทีหนึ่งแบบกุ้งอ่ะกับโครงการโอเคสไปซี่ thank you ไหวแล้วแม่ข้าวมาก พี่นีอยู่ไหมคะพี่นีก็ 弟弟อย่าไปแนบมากเอามาอย่าเอา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Passion juice Passion juice yesเดี๋ยวเอานี่ไปล้าง
Once again.